5 5. 5. Đất nước và ngôn ngữ. Countries and languages. ประเทศและภาษา ประเทศและภาษา Chôn từ London đến. John is from London. จอห์นมาจากลอนดอน จอห์นมาจากลอนดอน London ở bên Anh. London is in Great Britain. ลอนดอนอยู่ในประเทศอังกฤษ ลอนดอนอยู่ในประเทศอังกฤษ Anh ấy nói tiếng Anh. He speaks English. เขาพูดภาษาอังกฤษ เขาพูดภาษาอังกฤษ Maria từ Madrid đến. Maria is from Madrid. มาเรียมาจากมาดริด มาเรียมาจากมาดริด Madrid ở bên Tây Ban Nha. Madrid is in Spain. มาดริดอยู่ในประเทศสเปน มาดริดอยู่ในประเทศสเปน Cô ấy nói tiếng Tây Ban Nha. She speaks Spanish. เธอพูดภาษาสเปน เธอพูดภาษาสเปน Peter và Martha từ Berlin đến. Peter and Martha are from Berlin. ปีเตอร์และมาธามาจากเบอร์ลิน ปีเตอร์และมาธามาจากเบอร์ลิน Berlin ở bên Đức. Berlin is in Germany. เบอร์ลินอยู่ในประเทศเยอรมัน เบอร์ลินอยู่ในประเทศเยอรมัน Hai bạn nói tiếng Đức à? Do both of you speak German? เธอทั้งสองคนพูดภาษาเยอรมันใช่ไหม เธอทั้งสองคนพูดภาษาเยอรมันใช่ไหม London là một thủ đô. London is a capital city. ลอนดอนเป็นเมืองหลวง ลอนดอนเป็นเมืองหลวง Madrid và Berlin cũng là thủ đô. Madrid and Berlin are also capital cities. มาดริดและเบอร์ลินก็เป็นเมืองหลวง มาดริดและเบอร์ลินก็เป็นเมืองหลวง Các thủ đô vừa lớn vừa ồn. Capital cities are big and noisy. เมืองหลวงใหญ่และเสียงดัง เมืองหลวงใหญ่และเสียงดัง Nước Pháp ở châu Âu. France is in Europe. ประเทศฝรั่งเศสอยู่ในทวีปยุโรป ประเทศฝรั่งเศสอยู่ในทวีปยุโรป Nước Ai Cập ở châu Phi. Egypt is in Africa. ประเทศอียิปต์อยู่ในทวีปแอฟริกา ประเทศอียิปต์อยู่ในทวีปแอฟริกา Nước Nhật Bản ở châu Á. Japan is in Asia. ประเทศญี่ปุ่นอยู่ในทวีปเอเชีย ประเทศญี่ปุ่นอยู่ในทวีปเอเชีย Canada ở Bắc Mỹ. Canada is in North America. ประเทศแคนาดาอยู่ในทวีปอเมริกาเหนือ ประเทศแคนาดาอยู่ในทวีปอเมริกาเหนือ Panama ở Trung Mỹ. Panama is in Central America. ประเทศปานามาอยู่ในทวีปอเมริกากลาง ประเทศปานามาอยู่ในทวีปอเมริกากลาง
Brazil ở Nam Mỹ. Brazil is in South America. ประเทศบราซิลอยู่ในทวีปอเมริกาใต้ ประเทศบราซิลอยู่ในทวีปอเมริกาใต้